วัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai with Grace นะคะวันนี้เราจะมาเที่ยวกันเราจะมาเที่ยววัดค่ะแต่ไม่ใช่วัดประเทศไทยนะเป็นวัดของมาเลเซียเป็นวัดในถ้ำวัดนี้ชื่อว่า Perak Cave คือถ้ำ Perak เป็นวัดพุทธนะคะเป็นวัดของศาสนาพุทธเราจะไปดูกันนะคะว่าข้างในเป็นยังไงแต่ว่าเพื่อที่จะขึ้นไปข้างบนต้องเดินขึ้นบันไดมากกว่า450ขั้นเวลาขึ้นไปถึงข้างบนแล้วก็จะมีวิวสวยๆเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าจะสวยขนาดไหนเมืองอิปโปไปเลยสวยมากสวยกว่าที่คิดไว้ค่ะดูสิเหมือนกับผนังมีรูปภาพมีพวกรูปปั้นต่างๆแล้วก็มีดูตรงนี้มีรูปปั้นพระพุทธเจ้าตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยตรงนี้นะคะแล้วก็ที่นี่ไม่ใช่ว่าเป็นถ้ำแล้วอากาศจะแบบทึบๆแบบไม่ค่อยมีอากาศหายใจนะที่นี่มีลมพัดเข้ามาตลอดเวลาแล้วก็สดชื่นเลยค่ะชอบมากถ้าใครไม่ฟิตจริงเนี่ยระวังนะคะเดินบันได400กว่าขั้นนี้ไม่ธรรมดานะคะยากเหมือนกันนะเหนื่อยแต่ว่าดีที่เขามีที่พักให้นะคะมันก็เป็นศาลาเห็นไหมข้างหลังเหมือนกับเป็นศาลาให้พักก็นั่งพักได้หายเหนื่อยปุ๊บก็ออกเดินต่อสู้ๆถึงแล้วนะคะจุดสูงสุดของวัดถ้ำของเปรักจุดนี้เป็นจุดที่สามารถเห็นแบบเมืองอิโปได้ทั่วเลยนะคะทั้ง360องศาเกือบ360องศาดูสินั่นคือท้องฟ้าภูเขาแล้วก็บ้านเมืองของเขาต่างๆเห็นไหมมีจุดชมวิวหลายจุดนะคะจุดที่เกรซอยู่ตรงนี้เป็นจุดที่สูงสุดแต่ก็มีจุดอื่นแบบจุดตรงนู้นข้างๆนั้นก็เป็นจุดชมวิวเหมือนกันแต่ว่าจะอยู่ต่ำกว่านิดนึงก็มีจุดอื่นอีกค่ะก็สนุกดีค่ะแต่ว่าตอนทางขึ้นมาทางชันมากเลยนะคะแบบบันไดแบบอย่างนี้สูงมากเลยรู้สึกเหนื่อยมากวัดนี้ถูกสร้างขึ้นมาในปี 1926 โดยพระซึ่งมาจากประเทศจีนนะคะเป็นวัดที่เก่าแก่มากของเมืองอิโปแต่ว่าเวลาเข้าไปข้างในแล้วรู้สึกว่าเขาดูแลดีมากยังดูเหมือนกับใหม่ๆอยู่เลยค่ะแล้วก็มีนักท่องเที่ยวไม่เยอะมากในวันธรรมดาก็ลองมาเที่ยวดูนะคะแนะนำให้มาเที่ยวจริงๆค่ะ